วัสดีค่ะหมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตค่ะบางท่านที่ถ้าเกิดต้องการจะคำนวณละเอียดเลยเช่นถ้าเกิดว่าเราตัวใหญ่กว่าคนอื่นเขาหรือเราตัวเล็กกว่าคนอื่นเขาเนี่ยการคำนวณที่ละเอียดมากขึ้นไปอีกควรจะทำยังไงก็ต้องคิดจากว่าส่วนสูงเท่าไหร่โดยทั่วไปนะคะในผู้ชายก็จะใช้ส่วนสูงค่ะ-100ก็จะเป็นน้ำหนักที่ควรจะเป็นส่วนในผู้หญิงก็จะใช้ส่วนสูง-105ค่ะจะเป็นน้ำหนักที่ควรจะเป็นจากนั้นก็มาดูก่อนค่ะว่าเราเป็นไตเรื้อรังระยะที่เท่าไหร่นะคะถ้าเป็นระยะ1 2หรือว่า3ต้นๆอย่างเงี้ยค่ะก็โปรตีนที่เหมาะสมก็คือ1 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันถ้าเกิดเป็นระยะ3ปลายๆระยะ4ระยะ5โปรตีนที่เหมาะสมก็คือ 0.6 ถึง 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันแต่ถ้าเกิดฟอกไตหรือล้างไตทางหน้าท้องค่ะโปรตีนที่ต้องการก็คือ1 ถึง 1.2 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันค่ะนอกจากนี้ในผู้ป่วยไตเสื่อมบางรายนะคะแพทย์อาจจะแนะนำการจำกัดโปรตีนต่างไปจากนี้ก็ขึ้นกับความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละคนนะคะยิ่งในคนไข้บางคนที่หมอจำกัดโปรตีนมากๆอาจจะมีการแนะนำกรดอะมิโนเสริมแล้วก็ควรจะอยู่ในการพิจารณาของแพทย์นะคะหลังจากนั้นเราก็มาดูตามตารางนี้นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นผู้หญิงนะคะสูงทัก155เซนติเมตรค่ะก็เอา155ค่ะลบ105ก็จะเหลือ50ก็จะเป็นน้ำหนักที่ควรจะเป็นก็เอา50มาคูณซิว่าเราเป็นไตระยะไหนเช่นสมมติว่าเป็นไตระยะ4จำเป็นจะต้องจำกัดโปรตีนละคิดจำกัดโปรตีนสักเต็มที่เลยควรทานโปรตีนไม่เกิน 0.8 ก็เอา 0.8 มาคูณกับ50ก็จะได้โปรตีน40 กรัมก็จะคิดเป็นเนื้อสัตว์ประมาณ8ช้อนโต๊ะต่อวันแล้วก็8ช้อนโต๊ะมาคิดซิว่าแต่ละวันนะคะมื้อไหนเราจะทานประมาณยังไงนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของว่าเราจะเลือกทานโปรตีนชนิดไหนแล้วเราจะทานเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันอันนี้เน้นนะคะเพราะว่าคนไข้บางคนนะคะก็จะเข้าใจแต่ว่าการที่เราทานโปรตีนมากเกินไปจะมีผลกับไตการทานมากเกินไปจะมีผลกับไตดังนั้นก็จะพยายามจำกัดโปรตีนแต่อย่างไรก็ตามร่างกายยังจำเป็นจะต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทานหมวดอาหารอื่นเพื่อทดแทนพลังงานที่เราควรจะได้รับต่อวันนะคะโดยทั่วไปก็คือกลุ่มอาหารที่แนะนำก็จะเป็นกลุ่มอาหารคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กลุ่มอาหารไขมันค่ะโดยในคนไข้ที่ถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังระยะท้ายๆแล้วค่ะถ้าเกิดคุณหมอแนะนำว่าจำเป็นจะต้องจำกัดสารอาหารโปรตีนค่อนข้างมากเช่นเมื่อกี้ค่ะหมอจะเขียนว่า 0.6 ถึง 0.8 ในบางระยะที่ถ้าเกิดไตเสื่อมมากๆหมออาจจะแนะนำใช้ตัวเลขเป็น 0.6 ในกรณี 0.6 ถ้าเกิดคนไข้มาจำกัดโปรตีนบางทีโปรตีนนอกจากจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยแล้วโปรตีนยังให้พลังงานด้วยนะคะดังนั้นถ้าเราจะจำกัดโปรตีนแต่เราทานอาหารที่ให้พลังงานไม่เพียงพอสุดท้ายเมื่อร่างกายต้องการพลังงานจะนำโปรตีนที่เราทานเข้าไปเพียงน้อยนิดนั้นมาใช้เราก็จะไม่ได้โปรตีนไปใช้ซ่อมแซมร่างกายก็จะแย่อยู่ดีนะคะในคนไข้ที่หมอแนะนำให้จำกัดอาหารโปรตีนค่ะจำเป็นจะต้องทานกลุ่มอาหารอื่นก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตและกลุ่มไขมันให้อยู่ในปริมาณที่เพียงพออย่างน้อยแนะนำว่าคาร์โบไฮเดรตก็คือกลุ่มข้าวแป้งค่ะจะต้องข้าวอย่างน้อย2ทัพพีและในคนไข้ที่ไตเสื่อมค่อนข้างเยอะถ้าเกิดหมอแนะนำให้จำกัดโปรตีนค่อนข้างเยอะค่ะข้าวยังมีโปรตีนอยู่นะคะอาจจะเลี่ยงไปใช้กลุ่มอาหารแป้งไม่มีโปรตีนเช่นวุ้นเส้นเช่นสาคูหรือว่าเซี่ยงไฮ้เป็นต้นนะคะนอกจากนี้ในคนไข้ไตค่ะไม่จำเป็นจะต้องว่าทุกมื้อทานแต่ไข่ขาวต้มตลอดนะคะเราเป็นโรคไตค่ะเรายังมีชีวิตจิตใจเรายังสามารถทานอาหารได้หลากหลายอย่างนะคะวันนี้หมอก็จะแนะนำกลุ่มอาหารแลกเปลี่ยนนะคะเช่นเราก็ไปดูก่อนนะคะว่าเราเป็นไตระยะที่เท่าไหร่เราน้ำหนักเท่าไหร่เราควรจะทานโปรตีนต่อวันและหารมาเป็นต่อมื้อเนี่ยกี่ช้อนโต๊ะแล้วเราก็ค่อยมาดูนะคะว่า1ช้อนโต๊ะเนี่ยเราสามารถเลือกอาหารอยู่ในหมวดไหนได้บ้างซึ่งก็มีความหลากหลายค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
วันนี้หมอพูดในเรื่องของโปรตีนค่ะจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะมากอะค่ะหมอก็ยังแนะนำว่าน่าจะต้องค่อยๆเรียนรู้นะคะยังไม่จำเป็นว่าต้องจำให้ได้ทั้งหมดนะคะอาจจะค่อยๆดูไปเช่นวันนี้เราอาจจะอยากทานไข่วันนี้เราอาจจะอยากทานปลาวันนี้เป็นกุ้งอย่างเงี้ยค่ะพยายามปรับเปลี่ยนเมนูให้หลากหลายนะคะเพราะว่าอย่างไรก็ตามค่ะการทานอาหารก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะหมอก็ยังคิดว่าคนไข้ไตค่ะควรจะมีความรู้เพื่อการดูแลตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรอาหารให้เหมาะสมกับตัวเองในแต่ละระยะของการทำงานของไตค่ะแล้ววันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งข้างๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ